บทที่18หน้า288สภาวะจิตแห่งภูมิพระอนาคามีคืนวันหนึ่งหลวงพ่อสายทองเกิดความเมตตาสงสารหมู่คณะญาติมิตรบริวารเก่าขึ้นมาอย่างมากมายผิดสังเกตที่เคยเป็นมาสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเนื่องจากการทำสมาธิภาวนาเกิดความอัศจรรย์หลายอย่างที่ไม่เคยคาดฝันว่าจะเป็นไปได้ในชีวิตแต่ก็ได้ปรากฏขึ้นมาอย่างประจักษ์ใจติดๆกันทุกคืนเพราะคืนที่คิดถึงหมู่คณะลูกหลานมนุษย์นั้นรู้สึกเป็นคืนที่แปลกมากคือจิตเป็นสมาธิที่ละเอียดสุขุมมากเป็นพิเศษความรู้ความเห็นทั้งภายในภายนอกเป็นพิเศษความอัศจรรย์ปรากฏขึ้นกับใจเป็นพิเศษถึงกับน้ำตาร่วงไหลออกมาด้วยความเห็นโทษแห่งความโง่ของตนในอดีตที่ผ่านมาความเห็นคุณของความเพียรที่ตะเกียกตะกายมาจนได้เห็นธรรมอัศจรรย์ขึ้นจำเพาะหน้าความเห็นคุณของพระพุทธเจ้าผู้มีพระเมตตาประสิทธิ์ประสาทธรรมไว้พอเห็นร่องรอยได้ดำเนินตามและรู้ความสลับซับซ้อนแห่งกรรมของตนและของผู้อื่นตลอดสัตว์ทั้งหลายขึ้นมาอย่างประจักษ์ปราศจากความเคลือบแคลงสงสัยตรงตามธรรมบทว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นของตนอันเป็นบทธรรมที่รวมความสำคัญของศาสนาไว้แทบทั้งมวลหลวงพ่อสายทองเตือนตนว่าแม้จะประสบความอัศจรรย์หลายอย่างขึ้นมาอย่างภาคภูมิใจก็ตามแต่ก็ทราบว่าทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์ของท่านยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้ยังจะต้องทุ่มเทกำลังสติปัญญาและความภาคเพียรทุกด้านลงอย่างเต็มกำลังอีกต่อไปการปฏิบัติจิตของหลวงพ่อสายทองนั้นปฏิบัติจนถึงภูมิพระอริยเจ้าตั้งแต่ขั้นโสดาปัตติมรรคนะครับข้ามสู่ขั้นโสดาปัตติผลเมื่อพรรษาที่2เดินสู่การบรรลุธรรมสกิทาคามีมัดจนสามารถปฏิบัติบรรลุถึงธรรมสกิทาคามีผลเป็นผลสำเร็จความเจริญก้าวหน้าแห่งธรรมก้าวหน้าในการปฏิบัติอนาคามีมาหลวงพ่อสายทองเป็นผู้ดำรงอยู่ในเพศสามณะเมื่อท่านไปที่ใดอยู่ที่ใดจึงไม่สั่งสมกิเลสสิ่งน่ากลัวแก่ตัวเองและระบาดศาสตร์กระจายไปเผาล้นผู้อื่นคำว่ากิเลสอริยธรรมถือเป็นสิ่งน่ากลัวอย่างยิ่งพึงใช้ความระมัดระวังด้วยความจงใจไม่ประมาทต่อกระแสของกิเลสทุกๆกระแสเพราะเป็นเหมือนกระแสไฟที่จะสังหารหรือทำลายได้ทุกๆกระแสไปการยืนเดินนั่งนอนการฉันการขับถ่ายการพูดจาปราศรัยกับผู้มาเกี่ยวข้องทุกๆรายและทุกๆครั้งด้วยความสำรวมเพราะพระอริยธรรมบุคคลทุกประเภทท่านดำเนินอย่างนี้กันทั้งนั้นความไม่มีสติไม่มีการสำรวมเป็นทางของกิเลสและบาปธรรมเป็นทางของวัฏฏะล้วนๆผู้จะออกจากวัฏฏะจึงไม่ควรสนใจกับทางอันลามกตกเหวเพราะจะพาให้เป็นสมณะที่เลวการบำรุงรักษาสิ่งใดๆในโลกการบำรุงรักษาตนคือใจเป็นเยี่ยมจุดที่เยี่ยมยอดของโลกคือใจควรบำรุงรักษาด้วยดีได้ใจแล้วคือได้ธรรมเห็นใจตนแล้วคือเห็นธรรมรู้ใจแล้วคือรู้ธรรมทั้งมวลถึงใจตนแล้วคือถึงพระนิพพานใจนี่แหละคือสมบัติอันล้ำค่าจึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะมองข้ามไปคนพลาดใจคือไม่สนใจปฏิบัติต่อใจดวงวิเศษในร่างนี้แม้จะเกิดสักร้อยชาติพันชาติก็คือผู้เกิดผิดพลาดนั่นเองเมื่อหลวงพ่อสายทองทราบแล้วว่าใจเป็นสิ่งประเสริฐในตนเองจึงไม่ให้พลาดเพราะอาจจะทำให้เสียใจภายหลังสมณะผู้รักในศีลรักในสมาธิรักสติรักปัญญารักความเพียรจะเป็นสมณะอย่างเต็มภูมิทั้งปัจจุบันและอนาคตอันใกล้นี้ธรรมที่แสดงนี้คือธรรมของท่านผู้มีความเพียรของท่านผู้อดทนของท่านผู้เป็นนักต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดเป็นยอดคนของผู้พ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงปราศจากกฎขี่บังคับของท่านผู้เป็นอิสระอย่างเต็มภูมิหลวงพ่อสายทองได้น้อมเอาธรรมนั้นมาพิจารณาใคร่ครวญโดยแยกแยะออกเป็นแขนไตร่ตรองดูด้วยความละเอียดทุกๆครั้งที่ได้ฟังโอวาทจากครูบาอาจารย์ทั้งที่ได้เคยไปอบรมด้วยกายเนื้อและการได้รับความเมตตาโปรดทางกายทิพย์จึงเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมกำลังใจกำลังสติปัญญาให้แก่หลวงพ่อสายทองจนสามารถพิจารณาธรรมเกี่ยวกับกามราคะกำหนัดยินดีท่านหลวงพ่อสายทองสามารถพิจารณาจนเป็นที่แน่ใจและสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตของท่านนั้นได้ปรากฏขึ้นแก่ท่านสถานที่ป่าห้วยกลุ่มแห่งนี้นั้นคือการบรรลุถึงพระอนาคามีผลสามารถกำราบกามราคะหมดลงจากจิตบรรลุธรรมในระดับอนาคามีผลได้ผลสำเร็จ
จิตยังรู้ถึงความเป็นไปของตนแจ่มชัดสามารถละสังโยชน์ได้ 5. คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพจน์ปรามาสกามราคะปฏิฆะหลวงพ่อสายทองได้บรรลุธรรมขั้นนี้เป็นผู้แน่นอนในการไม่กลับมาอุบัติเกิดเป็นมนุษย์และสัตว์ที่จะต้องมาครองอยู่ในธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟเป็นเรือนร่างอีกต่อไปหากยังไม่เลื่อนชั้นขึ้นถึงพระอรหันตภูมิในอัตภาพนั้นเวลาตายแล้วก็ไปอุบัติเกิดในพรหมโลก5ชั้นใดชั้นหนึ่งตามภูมิธรรมที่ผู้นั้นได้บรรลุในพรหมโลก5ชั้นคืออวิหาอตัปปาสุทัสสาสุทัสสีและอากานิธาซึ่งเป็นที่สถิตอยู่ของพระอนาคามีบุคคลตามลำดับแห่งภูมิธรรมที่มีความละเอียดต่างกันหลวงพ่อสายทองได้บรรลุธรรมอนาคามีผลด้วยความสงบเย็นใจอยู่ที่วัดป่าห้วยกลุ่มนานหลายปีและยังคงโปรดอนุเคราะห์คณะลูกหลานในเรื่องต่างๆตลอดเวลาท่านพิจารณาแล้วการที่ยังคงดำรงจิตให้อยู่ในธรรมขั้นอนาคามีผลนั้นเพราะรู้เส้นทางการดำเนินธรรมให้บรรลุถึงอรหันตผลได้ในชาตินี้แก้ปัญหาธรรมที่สงสัยในจิตปีพ.ศ. 2542ผู้เขียนได้มีโอกาสบวชเป็นพระภิกษุวัดป่าศรีอุดมรัตนารามอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีและได้มีโอกาสอยู่อุปถากหลวงปู่ทวินสุจิโนและหลวงปู่สว่างโอภาโสด้วยการศึกษาสดับฟังการปฏิบัติจากครูบาอาจารย์มามากแต่ไม่มีโอกาสในการปฏิบัติที่แท้จริงจึงได้ทุ่มเทมุ่งมั่นในการหมั่นเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาสม่ำเสมอประกอบกับอุบายธรรมที่ได้รับจากครูบาอาจารย์คือการอดนอนผ่อนอาหารเป็นช่วงบ้าง7วันบ้าง8วันบ้าง5วันบ้าง13วันบ้างฝึกอบรมตนเช่นนี้จนครบตลอดพรรษาจนสามารถเข้าใจวิถีจิตที่ส่อแสดงอาการต่างๆออกมาได้พอเข้าใจจากนั้นจึงมีโอกาสเดินทางร่วมคณะกับพระภิกษุหลายๆรูปเพื่อมาร่วมงานบุญณวัดป่าห้วยกุ่งโดยมากับท่านพระอาจารย์คำสิงห์สุนิมโรเมื่อได้พบหลวงพ่อสายทองแล้วพระเถระผู้ใหญ่ 3-4 ท่านต่างพากันนั่งโต๊ะเตียงระเบียงแถวเดียวกันผู้เขียนทำการกราบคารวะหลวงพ่อสายทองจากนั้นท่านได้เมตตาสอบถามเรื่องราวต่างๆในการดำรงเพศสมณะและความเป็นไปต่างๆนานาพอสมควรจึงได้ขอแยกย้ายกลับเข้าสู่กุฏิที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ขณะนั้นเป็นเวลา 17 เนี่ยแสงแดดจากพระอาทิตย์กำลังสลัวเนื่องเพราะถูกต้นไม้หน้ากุฏิบังจัดเตรียมสัมภาระจากย่ามออกมาวางในกุฏิเรียบร้อยขณะนั้นกำลังเอนกายลงบนผ้าอาสนะสังฆาติที่นำออกมาจากย่ามพลันสายตาเพ่งระหว่างเปลวแสงแดดสติอยู่กับจิตได้มองเห็นปรากฏการณ์ภาพตรงหน้าเห็นภาพหลวงพ่อสายทองและพระเถระผู้ใหญ่ 3-4 ท่านนั่งบนโต๊ะเตียงเป็นระเบียงแถวและในภาพนั้นผู้เขียนได้สนทนาในเรื่องต่างๆกับหลวงพ่อสายทองถึงเรื่องราวต่างๆปรากฏภาพเห็นเด่นชัดเพ่งดูภาพเหตุการณ์สติก็จำได้ว่าภาพเหตุการณ์และการสนทนาทุกคำพูดเช่นนี้เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อ 3-4 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองเมื่อเห็นภาพดังกล่าวก็คิดว่าตนเองนั่งอยู่ในศาลาไม้สนทนากับหลวงพ่อสายทองอยู่แต่พิจารณาอีกครั้งนี่เรามานั่งพักพิงอยู่ในกุฏินี่กายเนื้อเราก็อยู่นี่เราก็มีสติสัมปชัญญะอยู่ 100% ตอนแรกเข้าใจเป็นภาพลวงตาพิจารณาดูในความจริงที่ปรากฏนั้นเป็นภาพเหตุการณ์ที่ผ่านมา 3-4 ชั่วโมงนี่เองเด่นชัดเสมือนเรานั่งอยู่ในเหตุการณ์จริงและสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นนิมิตหมายว่าอย่างไรเราฝันก็ไม่ใช่เราคิดไปเองก็ไม่ใช่เป็นภาพลวงตาก็ไม่ใช่เทพเทวดามาสร้างภาพลวงตาหรือก็ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์เห็นเช่นนี้เรามีสติสมบูรณ์ 100% แต่ในจิตตนลึกๆเนี่ยก็พอเข้าใจว่านี่หรือเปล่าหนอที่เขาเรียกว่าจิตบันทึกข้อมูลต่างๆในอดีตไว้ในจิตทั้งหมดนะฮะไม่ว่าการกระทำต่างๆที่เราสร้างดำเนินในแต่ละวันก็จะถูกจิตเก็บบันทึกข้อมูลไว้ทั้งหมดผู้เขียนยังไม่เชื่อมั่นตนเอง 100% รุ่งเช้าพอดีโอกาสขณะนั้นหลวงพ่อสายทองนั่งพักผ่อนกับสหมิกธรรม 2-3 รูปผู้เขียนจึงนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้กราบเรียนถวายถามท่านว่าเหตุการณ์เช่นนี้หมายถึงอะไรพอดีพระรูปหนึ่งได้รีบตอบเพื่ออวดภูมิความรู้ท่านนั้นก็มีอาวุโสระดับพระเถระจึงกล่าวให้ผู้เขียนทราบคงเป็นเพราะเราฉันกินมากจึงฝันจิตคิดจินตนาการไปเองซึ่งเป็นคำตอบอธิบายที่มันผิด
กับหลักข้อเท็จจริงที่เราปฏิบัติมาและไม่ได้คิดจินตนาการหรือฝันใดๆเลยสติสมบูรณ์ 100% และเห็นภาพในขณะลืมตาไม่ใช่หลับตาสักพักหลวงพ่อสายทองจึงได้กล่าวเชิงดุพระเถระรูปนั้นที่อธิบายด้วยความไม่รู้จริงท่านหลวงพ่อสายทองจึงได้เมตตาอธิบายให้ได้รับทราบว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนั่นแหละคือความจริงที่จิตเราเป็นผู้บันทึกเหตุการณ์การกระทำต่างๆฝังลงในจิตเป็นกรรมการกระทำในอดีตจะนานเพียงใดจะถูกจิตจดบันทึกลงที่ใจโดยอัตโนมัติหรือจะผ่านมาเพียงไม่นานก็ตามใจจะบันทึกข้อมูลต่างๆไว้ทั้งหมดทั้งเสียงทั้งภาพกิริยาการต่างๆจะถูกจิตเก็บฝังข้อมูลลงที่ใจทั้งหมดอยากทราบเหตุการณ์ในอดีตหรือในอดีตชาติก็ต้องอาศัยการภาวนาดูจากจิตนี่เองเพราะจิตเป็นผู้บันทึกเก็บข้อมูลต่างๆไว้เองทั้งหมดถึงร่างกายดับแตกขันธ์ถูกทำลายลงไปจิตก็ฝังเป็นดวงจิตเดิมจะกี่ร้อยชาติพันชาติก็ตามจิตไม่เคยลืมข้อมูลเพียงแต่ใครจะค้นเจอหรือไม่เมื่อหลวงพ่อสายทองได้อธิบายอรรถธรรมแห่งเรื่องจิตเก็บบันทึกข้อมูลต่างๆไว้โดยอัตโนมัติจนเป็นที่น่าพอใจผู้เขียนจึงยอมรับว่าหลวงพ่อสายทองเป็นผู้รู้จริงเพราะท่านผ่านการเรียนรู้จากตัวท่านเองมาก่อนมิใช่ด้นเดาตอบคำถามโดยไม่มีหลักฐานอ้างอิงแต่นี่ท่านอ้างอิงหลักฐานจากจิตที่ปฏิบัติจริงทำจริงจึงปรากฏผลจริงเพราะธรรมะคือของจริงต้องปฏิบัติจริงผู้ใดปฏิบัติจริงย่อมได้ผลจริงการรู้เห็นอดีตแห่งภพชาติปางหนหลังของมนุษย์สัตว์ทุกผู้ตัวตนเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนและทุกคนสามารถพึงรู้ด้วยตัวตนเองได้เพราะจิตแต่ละดวงเป็นของเฉพาะบุคคลไม่มีผู้ใดครอบครองได้ดวงจิตวิญญาณทุกดวงล้วนสร้างกรรมแตกต่างกันออกไปทั้งกุศลอกุศลจากกรรมอดีตย่อมถูกบันทึกลงในจิตโดยตรงเท่านั้นหากบุคคลนั้นหมั่นเพียรระลึกอยู่ในองค์ภาวนาย่อมปรากฏความจริงแห่งสัจธรรมภายในจิตตนอย่างเที่ยงแท้มิต้องสงสัยจิตเก็บบันทึกข้อมูลต่างๆไว้ทุกภพทุกชาติที่ถือกำเนิดตามบุพกรรมสร้างสมบันดาลให้เป็นไปเมื่อบุคคลประพฤติปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนาจิตมีพลังธรรมเมื่อกำหนดถามลงไปในจิตก็จะได้คำตอบจากพระธรรมแสดงให้ทราบแม้ส่วนตัวของผู้เขียนจะสามารถภาวนาจนรู้เห็นเรื่องราวในอดีตชาติครั้งหนึ่งของตนเองในคราวอดนอน3 วัน3 คืนทำให้จิตล่วงรู้ว่าในอดีตชาติหนึ่งนั้นเราเองเคยเกิดเป็นช้างเผือกชื่อช้างเอราวัณในป่าเมืองกาญจนบุรีมาก่อนเมื่อมาพบหลวงพ่อสายทองจึงได้แนวทางจากท่านในการนำมาเป็นแนวทางปฏิบัติผ่าน1 พรรษาแม้กระนั้นโยมแม่ได้มากราบขอร้องให้หลวงพ่อสายทองรับทราบขอให้นิมนต์ผู้เขียนลาสิกขบทจากเพศบรรพชิตที่หวังมุ่งจะบำเพ็ญให้ถึงสิ่งที่เหล่าเทวดาแนะนำเมื่อสมัยเป็นคฤหัสถ์ถึง2 ครั้ง 2 คราวเพื่อขอให้สร้างสมบารมีต่อไปเมื่อหลวงพ่อสายทองรับรู้เห็นคราบน้ำตาของโยมแม่ของผู้เขียนมากราบขอร้องให้ช่วยพูดบอกผู้เขียนให้ลาสิกขาทั้งที่ก่อนหน้านั้นผู้เขียนต้องหลบหนีโยมแม่มาโดยตลอดทั้งหนีไปอยู่วัดถ้ำม้อและหนีมาที่วัดป่าห้วยกุ่มเพื่อหวังขอให้ทางหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมช่วยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้โยมแม่มานิมนต์ลาสิกขาบทจากเพศบรรพชิตและหลวงพ่อสายทองที่เป็นผู้แนะนำให้ผู้เขียนไปบวชอยู่กับหลวงปู่ทวีนแต่ครั้งนี้เมื่อท่านหลวงพ่อสายทองเห็นคราบน้ำตาของโยมแม่ของผู้เขียนที่ผู้เขียนหวังลึกๆที่ต้องการขอให้หลวงพ่อสายทองบิณฑบาตขอผู้เขียนกับโยมแม่ให้อยู่ในเพศบรรพชิตต่อไปแต่ครั้งนี้ผิดคาดโดยที่ไม่ทราบเหตุของหลวงพ่อสายทองที่พิจารณาเรื่องของผู้เขียนตื่นเช้ามาทางหลวงพ่อสายทองจึงเป็นผู้นิมนต์ให้ผู้เขียนลาสิกขาบทจากเพศบรรพชิตเสียเองเมื่อครูบาอาจารย์ขอร้องสิ่งที่ทำใจได้แม้จะไม่อยากจากผ้ากาสาวพัดที่ห่อหุ้มกายจึงต้องทำตามที่ท่านแนะนำเพราะถือท่านเป็นครูบาอาจารย์จากวันนั้นถึงวันนี้ที่ไม่ทราบสาเหตุของหลวงพ่อสายทองแต่ภาพจากอดีตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันสิ่งที่ทำให้ผู้เขียนภูมิใจยิ่งนักคือการได้เป็นผู้นำเสนอเรื่องราวของหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมจากป่าห้วยกุ่มที่ผู้คนยังไม่รู้จักมากมายองค์ท่านเองนั้นพยายามปกปิดซ่อนเร้นตัวตลอดเวลาแต่ผู้เขียนเองนั้นก็พยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้เรื่องราวของหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมผู้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ผู้เขียนเคารพรักยิ่งหนักเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเผยแพร่เพื่อให้ผู้คนทั้งหลายได้มีโอกาสรู้จักองค์ท่านมากขึ้นจนก่อเกิดผลในปัจจุบันที่ณวันนี้วัดป่าห้วยกุ่มนั้นเต็มไปด้วยผู้คนเดินทางมากราบนมัสการหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมผู้ที่ผมรักเทิดทูนแม้องค์ท่านจะพยายามบอกให้ผมทราบเป็นไงว่า
ในอดีตชาตินั้นผมเคยเกิดเป็นลูกท่านมาก่อนโดยองค์ท่านเคยบอกให้ทราบว่าเรานั้นทราบเรื่องราวของโตมานานแล้วนับตั้งแต่ผมอายุเพียง20ปีปัจจุบันพศ2555อายุ38ปีในขณะที่เราบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่อำเภอปากช่องบนเขาหลังโรงพยาบาลนานาปากช่องนู้นและทราบว่าในวันข้างหน้าก็ต้องมาเจอกันเองสิ่งที่รู้เห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับองค์ท่านนั้นเป็นปัจจตังที่รู้ได้เฉพาะองค์ท่านผมเองไม่มีสิทธิ์ที่จะอาจเอื้อมเพราะรู้แก่ใจดียามใดที่หลวงพ่อสายทองต้องการให้ผมทำงานช่วยเหลือท่านบางอย่างสิ่งนั้นผมจะไม่เคยปฏิเสธได้เลยแม้จะได้ถวายความเคารพในองค์ท่านมานานผมเองกลับไม่เคยบอกว่าเป็นลูกศิษย์ท่านเลยเพราะบางสิ่งที่ท่านแนะนำผมยังไม่สามารถทำได้จึงไม่สมควรอยู่ในฐานะศิษย์ใดๆแต่ด้วยผมนั้นศรัทธาในข้อวัดของท่านที่ผมเห็นมาตลอดและเห็นวิธีที่ท่านดำเนินมาไม่มีด่างพร้อยฐานะเช่นนี้จึงไม่สมควรที่จะอยู่ในฐานะศิษย์และอาจารย์ใดๆผมเองนั้นเป็นเพียงผู้ศรัทธาในองค์ท่านเหนือชีวิตจิตใจเท่านั้นและภูมิใจลึกๆที่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ผู้คนทั้งหลายนั้นได้รู้จักอีกหลายแง่มุมชีวิตของหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมจากสิ่งที่ผมทุ่มเทตั้งใจทำถวายบูชาองค์ท่านธรรมะจัดสรรนับตั้งแต่หลวงพ่อสายทองเจอวิกฤตในชีวิตอย่างทุกข์สาหัสเพราะความดิ้นรนทำมาหากินด้วยสัมมาอาชีพแต่กลับต้องถูกวิบากกรรมแต่หนหลังติดตามส่งผลจึงตัดสินใจออกบวชโดยที่ทางบ้านไม่ทราบข่าวคราวนานหลายปีไม่ทราบว่าไปอยู่ในสถานที่ใดเป็นตายร้ายดีแต่ประการใดญาติคิดว่าหลวงพ่อสายทองนั้นตายไปแล้วจึงได้ทำบุญและอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ขณะที่หลวงพ่อสายทองภาวนาอยู่นั้นก็ได้มองเห็นสิ่งข้าวของที่ญาติอุทิศมาให้สามารถรับรู้ได้ทางจิตธุดงค์วิเวกผ่านมาจนมาสร้างสำนักขึ้นณวัดป่าห้วยกุมในปัจจุบันเวลาผ่านไปนั้นนับ10ปีจึงส่งข่าวให้ญาติรับทราบจึงค่อยมีโอกาสพบหน้าพ่อแม่ญาติพี่น้องอีกครั้งถึงแม้หลวงพ่อสายทองเนี่ยเริ่มที่จะเป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้นมีผู้คนนำปัจจัยมาถวายมากขึ้นแต่ไม่มีผู้ใดที่จะกล่าวแจ้งให้ทราบว่าเงินปัจจัยส่วนนี้ขอถวายส่วนตัวเมื่อหลวงพ่อสายทองได้พิจารณาว่าท่านเองนั้นนับตั้งแต่ออกบวชมานั้นไม่เคยได้สงเคราะห์ช่วยเหลือส่งเสียเลี้ยงดูพ่อและแม่ใดๆเลยจึงคิดอยากที่จะตอบแทนบุญคุณที่ท่านได้เลี้ยงดูมาแต่ติดตรงที่ว่าไม่มีปัจจัยส่วนตัวใดๆเลยเพราะปัจจัยที่ผู้คนนำมาถวายมากน้อยนั้นล้วนนำไปใช้ในกิจของสงฆ์กิจของศาสนาทั้งสิ้นไม่ได้นำมาใช้ส่วนตัวใดๆได้เลยเมื่อหลวงพ่อสายทองคิดพิจารณากังวลดังกล่าวออกไปจากนั้นจู่ๆได้มีญาติโยมเข้ามากราบเรียนถามเรื่องราวต่างๆจากหลวงพ่อสายทองจนพอเข้าใจจึงถวายปัจจัยโดยแจ้งความจำนงปัจจัยส่วนนี้ขอถวายเป็นส่วนตัวเพื่อให้นำไปให้โยมพ่อโยมแม่ของหลวงพ่อเนี่ยจึงทำให้หลวงพ่อสายทองมีปัจจัยนำไปมอบให้โยมพ่อแม่ได้ใช้สอยตามอัตภาพก่อนที่หลวงพ่อสายทองจะหนีโลกออกบวชนั้นได้แต่งงานมีครอบครัวมาก่อนและมีบุตรสาวด้วยกันมาก่อน1 คนลูกสาวนับตั้งแต่เล็กๆนั้นไม่สามารถจำหน้าตาผู้เป็นพ่อได้เลยเพราะพ่อนั้นออกบวชนับตั้งแต่ลูกสาวอายุเพียงขวบเศษลูกสาวไม่เคยได้พบเห็นหน้าพ่อมาก่อนเพราะผู้เป็นพ่อนั้นคือหลวงพ่อสายทองได้ออกบวชทิ้งลูกเมียทิ้งญาติพี่น้องไว้เบื้องหลังเดินหามุ่งตายเพื่อหาธรรมอย่างเดียวจนสามารถปฏิบัติได้หลักจิตหลักใจแล้วจึงได้มีโอกาสได้พบหน้าตาลูกสาวที่กำลังอยู่ในวัยเรียนเนื่องจากฐานะทางครอบครัวของหลวงพ่อสายทองนั้นไม่ใช่มีฐานะร่ำรวยมาก่อนประกอบกับผู้เป็นพ่อนั้นออกบวชและไม่มีสมบัติใดๆทิ้งไว้ให้ลูกสาวที่เจริญเติบโตมานั้นอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนต้องใช้เงินทองในการเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆความวิตกห่วงกังวลในตัวบุตรสาวเราจะทำอย่างไรหนอจะมีเงินส่งลูกเรียนความคิดออกมาจากใจแต่ด้วยปัจจัยที่มีผู้นำมาถวายหลวงพ่อสายทองนั้นมีมากน้อยที่ไม่ใช่ปัจจัยส่วนตัวที่จะนำมาใช้ได้ความคิดวิตกกังวลออกไปต่อมาผู้ที่นับถือได้เข้ามากราบเรียนหลวงพ่อมีลูกกี่คนมีผู้เดียวลูกสาวปีหนึ่งมีค่าใช้จ่ายมากเพียงใดในการเล่าเรียนหลวงพ่อสายทองจึงได้บอกตามจริงโดยไม่คาดคิดว่าจะมีผู้ใส่ใจส่วนนี้ด้วยธรรมจัดสรรแด่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมรักษาคุ้มครองโยมผู้นั้นจึงได้ถวายปัจจัยไว้ส่วนหนึ่งแล้วแจ้งความจำนงส่วนนี้ถวายไว้เพื่อนำไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายให้ลูกสาวนำไปเป็นค่าศึกษาเล่าเรียนนะหลวงพ่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นธรรมจัดสรรให้แด่หลวงพ่อสายทองทั้งสิ้นทำให้การดำรงสมณธรรมงดงามยิ่งนักที่ดำรงตนอยู่ในวินัยได้อย่างดีเยี่ยมเงินทองทุกบาททุกสตางค์ที่มีผู้นำมาถวายหลวงพ่อสายทองนั้นไม่เคยเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตนใดๆทั้งสิ้น
ท่านหลวงพ่อสายทองจึงมักจะบอกลูกหลานอยู่เสมอสิ่งที่ท่านประพฤติได้ในปัจจุบันนี้นั้นเพราะนะเรารักษาใจได้ชื่อว่ารักษาตัวรักษาธรรมเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจยิ่งในหลักปฏิปทาที่ท่านพาดำเนินปฏิบัติตนดุจผ้าขี้ริ้วห่อทองส่วนปัจจัยที่มีผู้มาบริจาคมากน้อยตามกำลังทางหลวงพ่อสายทองได้นำออกสงเคราะห์โลกทั้งสิ้นซึ่งเป็นแบบอย่างที่ท่านได้ถือปฏิบัติมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวยานสัมปันโนได้พาดำเนิน